วิตนี้เพิ่งรู้มะนาวลูกดกน้ำเยอะผลดกจนกิ่งแทบหักต้นไม้ใครไม่งามใส่สิ่งนี้นั่นคือยาพารา4เมตรจ้าผสมต่อน้ำ20ลิตรนะคะในยาพาราเร่งรากป้องกันเชื้อโรคเชื้อราทำให้ไม้ผลไม่สุกงอมไวแก้อาการพืชใบหงิกใบงอด้วยยาพาราตามด้วยเปลือกไข่2ช้อนโต๊ะต่อน้ำ20ลิตรจ้าตามด้วยผงชูรสโมโนโซเดียมกลูตามีต1ช้อนโต๊ะนะคะต่อน้ำ20ลิตรจ้าตามด้วยเครื่องดื่มชูกำลัง2ฝาติดดอกดีดอกไม่ร่วงผลดกขั้วเหนียวทำให้พืชสวยงามสดชื่นเสมอด้วยเครื่องดื่มชูกำลังตามด้วยน้ำยาล้างจาน2ช้อนโต๊ะกำจัดมดแมลงได้เป็นอย่างดีตามด้วยกระเทียม1หัวค่ะทุบใส่ลงไปเลยคือท่านไหนทำน้ำหมักกระเทียมไว้ทำยังไงคะแม่น้ำหมักกระเทียมคือกระเทียม1หัวทิ้งไว้1คืนเพื่อนๆก็จะได้ฤทธิ์กรรมฐานแคลเซียมฟอสฟอรัสอย่างง่ายๆสูตรนี้เลยพริกมะเขือมะนาวดกมากๆไม้ดอกไม้ประดับไม้มงคลมะม่วงติดช่อดอกแล้วฉีดพ่นสูตรนี้ทุก2วันป้องกันดอกรั่วด้านลดสูตรนี้ที่หน้าดินทุกวันนะคะให้หน้าดินแห้งจ้า